ความร้อนมันน่ากลัวครับความร้อนเราจะเท้าเล่ลงน้ำช่วงพักกลางวันนะฮะอากาศร้อนมากไปเลยไปก็ลงวันนี้ลงที่บ่อนะฮะยังไม่ได้ลงที่แม่น้ำเดี๋ยววันหลังเราจะพาไปลงที่แม่น้ำนะฮะที่เล่นกองทรายด้วยนะฮะวันนี้เล่นที่บ่อก่อนเดินตามหลังครับปล่อยไปเลยฮะปล่อยไปเองเลยรู้ที่มีน้ำตรงนี้มีน้ำเขาก็ไปเองฮะไปแล้วร้อนครับร้อนอากาศร้อนครับโอ้ก็จะสาดน้ำใส่ตัวก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะลงไปมุดลงไปในน้ำเลยฮะอีกสักพักก่อนนี่ปึ๊บเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องตรงนี้นะแต่รู้สึกว่า คึกครับช่วงนี้คึกครับขาที่5ออกตั้งแต่เดินมาจากที่ทุ่งนานะฮะนี่ยังไม่หดเลยฮะสงสัยคึกก็อาทิตย์หน้าเราจะพาไปผสมพันธุ์นะฮะแต่คึกมากเลยฮะคึกมากอารมณ์ดีครับช้างตัวผู้ที่ขาที่5ออกนะอารมณ์ดีฮะกินเยอะนะฮะกินเยอะเฮ้ยขาที่5เริ่มหดแล้วฮะ หดแล้วโอ้กินให้อิ่มก่อน
เดี๋ยวจะลงไปมุดน้ำให้ดูนะฮะเล่นโคลนนะฮะเอาโคลนโบกใส่เพื่อความเย็นนะฮะนี่เล่นโคลนด้วยเล่นโคลนเล่นน้ำนานๆเนี่ยทำให้ผิวชุ่มชื่นนะครับผิวจะไม่แห้งครับผิวจะดูเงาสวยเหมือนคนผิวแตกอะไม่ทาครีม เหมือนกันครับเราต้องให้เขาเล่นโคลนนานๆวันหนึ่งเล่นสักครั้งหนึ่งก็ยังดีฮะบางเชือกอ่ะบางตัวไม่ได้เล่นเลยนะฮะหลายวันหลายเดือนน่ะแต่ต้องขยันนะฮะอาศัยว่าอาบน้ำแล้วขัดเอาแปรงขัดผิวฮะขัดขี้ใครพยายามให้เขาอยู่ในความชุ่มชื้นฮะอยู่ในร่มอย่างเงี้ยตากแดดนี่แห้งเหี่ยวหมดเลยช้าโอเล่เนี่ยตกมันผอมนะฮะพอหายตกเดี๋ยวแป๊บเดียวครับอ้วนปึ๊กเลยครับหนาเพราะว่าเราเป็นช้างพ่อพันธุ์นะฮะช้างพ่อพันธุ์นี่จะให้ผอมไม่ได้ต้องให้อ้วนตลอดเวลานอกจากตกมันเราก็จะลดอาหารหน่อยยังไม่ลงฮะยังไม่ลงเอามีเกาด้วยยังไม่ลงเดี๋ยวสักพักจะลงนะฮะเดี๋ยวสักพักก็จะลงแล้วลงไปอาบในน้ำเริ่มขยับแล้วฮะเริ่มขยับลงไปเรื่อยๆแล้วเริ่มขยับแล้วเนี่ยไหมเอาแล้วหุ้ยเอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลยครับโอ้ตดด้วย โอ้ยตดเสียงดังมาก เริ่มขยับแล้วฮะขยับลงไปเรื่อยขยับลงไปเรื่อยเอาจับปลาหรือเปล่านั่นจับปลา ท่านผู้ชมชอบไหมครับผมชอบนะ เป็นการส่วนตัวนะฮะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะฮะโดยส่วนตัวผมชอบนะผมชอบนั่งดูช้างกินหญ้ากินอาหารเล่นน้ำฮะเป็นความชอบส่วนตัวนะฮะก็เลยแบบอยากทำ YouTube ลงให้แบ่งปันครับแบ่งปันความสุขสำหรับคนที่ชอบนะฮะ แบ่งปันความสุขครับช่วงก่อนๆผมทำแต่อยู่ในเฟซนะฮะอยู่ใน Facebook พอหลังๆมาก็ได้ทำลง YouTube บ้างฮะ
ติดตามทางช่องทางYouTube ได้นะครับ แล้วก็ Facebook ด้วยนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมถ้าช่องทาง Facebook ก็พิมพ์ไปเลยฮะพลายโอเล่ครับเจอเลยครับอุ้ยพอแล้วเหรออุ้ยกินน้ำอีกอ่ะเหมือนจะทำอะไรไม่รู้เหมือนขี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะมันชอบขี้ในน้ำอ่ะช้างมันมีความสุขน้ำเดือดอุ้ยใช่เลยครับนั่นเหลืองลอยออกมาแล้วน่ะพอแล้วฮะพอแล้วครับตอนนี้ชื่นใจแล้ว จบคลิปแล้วครับผมสวัสดีครับ